วัสดีชาวโซเชียลแคมป์ฟังเสียงก่อนจริงแฮวมีฟังเสียงวิปเปิลกูนะคะนอนไม่หลับเลยนอนไม่ได้เลยพรุ่งนี้คือต้องไปทำงานเสือกโกนอยู่ได้ฝ่ายเจ๊แฮวมีร้อนจุงไปแล้วบ๊ายบาย